ลูกผมไม่พูดอังกฤษเข้าใจบ่ผมก็แปลกใจเลยงงทุกครั้งเวลามีคนพูดภาษาอังกฤษใส่ลูกผมครับทั้งที่ลูกผมอายุแค่5 ขวบแม้แต่ตอนลูกผมอายุแค่2-3 ขวบมีคนพูดภาษาอังกฤษใส่ลูกผมครับอายุแค่นี้เขาพูดอังกฤษได้ยังไงที่บ้านผมเราพูดภาษาเยอรมันไม่ได้พูดอังกฤษนะครับผมไม่ใช่เป็นคนอังกฤษหรือคนอเมริกันนะครับฝรั่งอาจจะหน้าตาคล้ายๆกันในสายตาของคนไทยบางคนแต่ที่พูดได้เลยส่วนใหญ่ฝรั่งไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่เลยนะครับที่บ้านเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกันนะครับจึงเด็กฝรั่งอายุน้อยๆส่วนใหญ่พูดอังกฤษไม่เป็นแน่นอนฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดอังกฤษใส่เด็กฝรั่งก็พอๆกับฝรั่งพูดภาษาจีนใส่เด็กไทยแค่เพราะอาจจะหน้าตาคล้ายๆกับเด็กจีนในสายตาเขาครับผมแนะนำในเมืองไทยทักเขาเป็นภาษาไทยดีกว่าตั้งเยอะพี่น้องคิดยังไงเรื่องนี้ครับ